เขาคิดว่าเราคงจะนัดกันไม่ได้บางคนบอกว่าวันนี้เดี๋ยวคนมานั่งตบยุงผมกับคนมาฟังตั้ง4-5 คนแต่ผมบอกกับพี่น้องว่าวันนี้ผมมีความหวังนะผมเห็นโอกาสนะผมเองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วว่าถ้าประชาชนสามัคคีกันเราไม่มีวันจะแพ้เราต้องร่วมกันกำหนดชะตากรรมประเทศนี้ด้วยชีวิตร่างกายอุดมการณ์ของเราครับพี่น้องหลายพี่น้องลุกขึ้นยืนนะครับว่าเราจะประกาศร่วมสัญญาใจสู้ด้วยกันพร้อมไหมครับพี่น้องพร้อมจะเดินไปข้างหน้าสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะสู้จนกว่าแผ่นดินนี้ไม่มีประยุทธ์จันทร์โอชาพี่น้องพร้อมไหมครับพี่น้องพอเวลาเจอหน้ากันแล้วประยุทธ์ตบมือต้อนรับนักต่อสู้คนสำคัญคิดถึงกันไหมถ้าคิดถึงวันนี้มาในนามนักต่อสู้ประชาชนเดือนพฤษภา35แต่เขามีสถานะส่วนตัวที่เราคุ้นหูว่าเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันใช่ไหมพี่น้องตบมือให้กำลังใจต้อนรับจะตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชพี่น้องครับเสียงพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านคนที่พูดก่อนผมนั้นพี่วีระสมความคิดติดคุกเขมรมา3 ปีกับ9 เดือนต่อไปนี้ก็ถึงคิวคนที่ติดคุกในประเทศไทยพูดต่อผมเรียนกับพี่น้องว่าตลอดระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมานี้ผมนี่เจอสารพัดไม่ว่าซีกรัฐบาลไม่ว่าซีกไหนพุ่งเป้ามายังผมคนเดียวแต่วันนี้เนี่ยนะครับหลังจากจัดการพลเอกประยุทธ์เรียบร้อยพระท่านเสกสกลจะหาความสำราญชนิดที่ประยุทธ์จันทร์โอชาจะนอนไม่หลับอีกเลยผมเรียนกับพี่น้องว่าการมาเริ่มต้นณสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดในการเริ่มต้นในการต่อสู้ในชีวิตผมหลายคนได้ตั้งคำถามว่าตั้งข้อกล่าวหาว่ารับงานจากใครมาผมบอกกับพี่น้องว่าสถานที่แห่งนี้ประวัติศาสตร์การต่อสู้เมื่อ29 ปีที่แล้วมีความศักดิ์สิทธิ์ในอนุสรณ์สถานแห่งนี้คือที่บรรจุอัฐิวีรชนที่พลีชีพเพื่อประชาธิปไตยอดุลเขียวบริบูรณ์เนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการญาติวีรชนทุกปีงานรำลึกทำบุญอุทิศส่วนกุศลผมถ้าไม่ติดคุกไม่เคยขาดแม้แต่เพียงปีเดียวพี่น้องที่เราทั้งหลายที่ต้องมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวีรชนพฤษภา 2535อดุลเขียวบริบูรณ์ชวนผมป
ประกาศว่าช่วงสุดท้ายในชีวิตเพราะตัวเองก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอเวลาอีก3 ปีจะได้ไหมเพื่อจะได้ทำสิ่งที่ถูกต้องดีงามให้กับแผ่นดินนี้ข้อแรกคือจัดการกับประยุทธ์จันทร์โอชาผมรับคำเชิญโดยไม่ต้องคิดอะไรพี่น้องที่รักทั้งหลายเพราะผมเข้าใจในหัวใจของเขาผมคือคนในเหตุการณ์นั้นที่ยังมีชีวิตวันที่18ราชดำเนินถูกปราบตายกันเป็นเบื่อบริเวณนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายรุ่งเช้าผมนั่งรถแท็กซี่จากวัดบวรนิเวศบอกคนขับรถแท็กซี่ช่วยตะเวนดูรอบนี้ทั้งหมดเต็มไปด้วยรอยกระสุนปืนเต็มไปด้วยรอยเลือดเต็มไปด้วยควันไฟไม่มีสภาพที่จะสู้กับเผด็จการได้อีกต่อไปผมตัดสินใจกลับไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงไปพบกับบรรดาพี่น้องกันที่นั่นว่ามันฆ่าคนกันเต็มราชดำเนินแบบนี้เราจะสู้ได้ยังไงพอตอนเย็นพี่น้องประชาชนเริ่มมาขอว่าให้นำการต่อสู้นะผมก็ตัดสินใจไม่ลังเลเหมือนกับอดุลเขียวบริบูรณ์ชวนผมบอกว่าได้เลยล้วงในกระเป๋ามีตังค์อยู่4,000มีโทรโขงตัวนึงถามว่า4,000ได้ตังค์มาจากไหนขายเสื้อของกระบวนการนักศึกษาแล้วเสื้อเอาภาพมาจากไหนก็วสันต์สิทธิเขตนี่แหละครับเป็นคนวาดภาพให้ปรบมือเลยครับว่าที่มาของรายได้ก้อนแรกปี35ที่รามคำแหงมาจากวสันต์สิทธิเขตเนี่ยพี่น้องที่เราทั้งหลายจากคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหลายแสนจนกระทั่งในหลวงรัชกาลที่9ออกมาหย่าศึกเรียกจำลองสุจินดาเข้าเฝ้าในวันที่21วันที่23สุจินดาลาออกวันที่25แก้ไขรัฐธรรมนูญให้นายกมาจากการเลือกตั้งพี่น้องที่เราทั้งหลายไม่ทันกินข้าวเที่ยงก็เสร็จแล้วครับพี่น้องหลายวันนี้ผมจึงบอกกับพี่น้องว่าการมาเริ่มต้นตามคำเชิญของคุณอดุลเขียวบริบูรณ์หลายคนคิดว่ามันไม่มีทางจะเป็นไปได้เพราะคนไทยฝ่ายประชาธิปไตยรวมตัวกันครั้งสุดท้ายไม่มีเขาไม่มีเราเมื่อ29 ปีที่แล้วเป็นเรื่องระหว่างคนไทยไม่เอาเผด็จการสู้กับเผด็จการพี่น้องที่เราทั้งหลายมาวันนี้15 ปีที่ผ่านมาเรามีความขัดแย้งกันเองเรามีความเจ็บปวดเรามีความสูญเสียและเอาคนได้รับประโยชน์จากความแตกแยกของคนไทยหนึ่งในนั้นคือพลเอกอาวุโสประยุทธ์จันทร์โอชาครับพี่น้องหลายพี่น้องที่เราทั้งหลายใน15 ปีประยุทธ์เป็นนายก7 ปีเป็นผบ.ทบ. 4 ปีเป็นรองผบ.ทบ.อีก 2-3 ปีผู้ช่วยแม่ทัพสรุปความกันว่าใน15 ปีนี้ประยุทธ์เป็นคนหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากความขัดแย้งของคนไทยผมบอกกับบรรดาหมู่มิตรว่าเราต้องเจ็บปวดแน่นอนที่สุดมีคนไม่เห็นด้วยมีคนกล่าวหามีคนไม่สบายใจว่าเหลืองแดงมาขึ้นเวทีร่วมกันได้ยังไงผมพยายามอธิบายความว่าในสงคราม
ระหว่างญี่ปุ่นกับจีนกองทัพของเหมาเจ๋อตุงรบกับกองทัพของเจียงไคเชกตายไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนวันที่กองทัพของญี่ปุ่นบุกจีนเจียงไคเชกยึดกับเหมาเจ๋อตุงต้องจับมือกันก่อนเพื่อสู้กับญี่ปุ่นให้ปกป้องแผ่นดินจีนให้ได้ซะก่อนแล้วค่อยมารบกันต่อวันนี้ตามคำเชิญของอดุลเขียวบริบูรณ์ว่าเราทุกฝ่ายที่มีความขัดแย้งกันประวัติศาสตร์คนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองทุกฝ่ายไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความเจ็บปวดนี้ได้ความเจ็บปวดนี้ยังดำรงอยู่วางเอาไว้ก่อนเฉพาะหน้ารวมตัวขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนพี่น้องที่เราทั้งหลายประยุทธ์บอกว่าผมผิดอะไรรอบข้างประยุทธ์บอกว่าถ้าไม่เอาประยุทธ์แล้วจะเอาใครผมบอกว่าถ้าประเทศไทยไม่มีประยุทธ์จะต้องสิ้นชาติและผมก็ตอบว่าใครก็ได้ในแผ่นดินนี้ที่ไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชาพี่น้องที่เราทั้งหลายพลเอกอาวุโสประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นคนที่ร้ายเกียรติในการยึดอำนาจ 22 พฤษภาปี 57 เชิญคู่ขัดแย้งเข้าไปประชุมด้วยความเป็นชายชาติทหารมันจับคาห้องประชุมแล้วยึดอำนาจกับพี่น้องที่เราทั้งหลายคนแบบนี้หรือคนมีเกียรติอย่าว่าแต่เป็นพลเอกเลยครับเป็นไอ้เสกสกลยังไม่ได้เลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลายก็ประกาศว่าจะเข้ามาอยู่ไม่นานไม่ได้คิดมาก่อนแต่แต่งเพลงมาเปิดอย่างเรียบร้อยคืนความสุขจะอยู่อีกไม่นานขอทำตามสัญญาพี่น้องที่เราทั้งหลายแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเขาไม่ใช่นักรบในอดีตชายชาติทหารหักไม่ยอมงอแต่ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่เนี่ยครับมากรอบเจ็ดตะกร้าปลาไม่ถูกก็แล้วกันหลังจากนั้นก็วางแผนในการสืบทอดอำนาจให้บวรศักดิ์อุวันโนไปร่างรัฐธรรมนูญบวรศักดิ์ก็ไปหลงเชื่อไปร่างจริงยืดเวลาได้เกือบร่วมปีพอบวรศักดิ์ร่างเสร็จก็ให้สปทที่ประยุทธ์แต่งตั้งไปคว่ำรัฐธรรมนูญบวรศักดิ์ที่ประยุทธ์แต่งตั้งลากไปได้อีกปีหนึ่งต่อมาจึงได้มีชัยฤชุพันธ์พี่น้องที่เราทั้งหลายมีชัยเขาเขียนรัฐธรรมนูญตามใบสั่งตามออเดอร์ว่าเผด็จการยุคไหนต้องการในร่างอย่างไรเขาก็เขียนได้อย่างนั้นรัฐธรรมนูญปี 60 พี่น้องที่เราทั้งหลายผมพูดทุกที่ว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เลวทรามต่ำช้าที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีมาพวกนี้พยายามอ้างประชามติแต่เป็นประชามติที่มัดมือชกฝ่ายไม่รับร่างไม่สามารถต่อสู้ใดๆได้ผมเรียนกับพี่น้องว่าเวลานั้นผมไม่รู้จะสู้อะไรกับมันแล้วประกาศตั้งศูนย์ปราบโกงทั้งประเทศมันก็จับทั้งประเทศเดิมพันอนาคตวันนั้นยังเป็นคนที่มีสิทธิทางการเมืองบอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญ 60 ผ่านนายจตุพรไม่ขอลงรับสมัครรับเลือกตั้งป
ปรากฏว่าผ่านผมก็ยืนยันว่าไม่ลงหลังจากนั้นมันเอาผมไปขังก็ถูกตัดสิทธิ์ต่อไปอีก10 ปีแต่ผลพวงของรัฐธรรมนูญปี 60 นั้นมันเป็นพินัยกรรมที่มีชัยเป็นคนร่างและคนที่ได้รับผลประโยชน์จากพินัยกรรมในรัฐธรรมนูญ 60 เขาชื่อพลเอกอาวุโสประยุทธ์จันทร์โอชาพี่น้องที่เราทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการให้วุฒิสภาพลเอกประยุทธ์ตั้งมากับมือโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์วันที่โหวตเลือกประยุทธ์250 คนเลือกประยุทธ์249อีก1 คนไม่ใช่ว่าจะไม่เลือกแต่เป็นรองประธานรัฐสภารักษามันระยะแปลความว่าเวลาเลือกตัวเองเลือก100%แต่เวลาไปโหวตรัฐธรรมนูญได้มา2 คนครับพี่น้องที่รักทั้งหลายผมบอกว่าผมหมดความอดทนกับประยุทธ์เพราะประยุทธ์เนี่ยนะครับหลังจากได้กลไกต่างๆนี่นะครับสปัดเศษสารพัดกลายเป็นเสียงข้างมากแบบปริ่มน้ำไปไล่ตอนบรรดาพรรคการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ตอนหาเสียงเลือกตั้งทั้งหัวหน้าพรรคคนเก่าและหัวหน้าพรรคคนใหม่พูดเหมือนกันไม่ร่วมสังฆกรรมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ววันนี้เนี่ยนะครับร่วมสังฆเวรยังไงมึงอะแต่ท้ายที่สุดนั้นก็ไปอธิบายความว่าแลกกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญพี่น้องที่เราทั้งหลายเสียงปริ่มน้ำอนาคตใหม่ยังไม่โดนยุบงูเห่ายังไม่ทันเพ่นพ่านแลกกับการบรรจุนี่นะครับในนโยบายว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเป็นวาระเร่งด่วนพี่น้องที่เราทั้งหลายแต่ถามว่าองค์คาพยพของพลเอกประยุทธ์ต้องการจะแก้ไขหรือไม่ไม่ต้องการแก้ไขเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ประโยชน์สูงสุดครับพี่น้องที่เราทั้งหลายท้ายที่สุดพี่น้องก็แลเห็นจนกระทั่งถึงความผมพูดมาหลายทีผมบอกว่าถ้าประยุทธ์เป็นชายชาติทหารประยุทธ์มันต้องประกาศแล้วว่าคนที่เลือกข้าพเจ้านโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายของข้าพเจ้าเมื่อเลือกข้าพเจ้าต้องสนับสนุนนโยบายของข้าพเจ้าแต่เสียงนี้ไม่มีจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยครึมเหมือนรัฐธรรมนูญปี 50 เหมือนกันเด้ไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไรต่อถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่รับผิดชอบพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะให้ฝ่ายกฎหมายสอบถามไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่า2 วาระเนี่ยเราจะทำอย่างไรต่อไปโหวตวาระ3ได้หรือไม่เพราะคำวินิจฉัยไม่ชัดเจนหรือจะทำประชามติต่อประยุทธ์ไม่ทำอะไรเลยมีหนำซ้ำให้รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมาเดินเกมพี่น้องที่เราทั้งหลายให้โหวตคว่ำท้ายที่สุดก็บอกว่าตัวเองให้การสนับสนุนไม่เป็นอุปสรรคพี่น้องที่เราทั้งหลายผมไม่อาจที่จะทนกับพลเอกประยุทธ์ที่ตระบัดสัตว์เรื่องรัฐธรรมนูญได้ครับพี่น้องเลยวันนี้พี่น้องที่เคารพเรื่องรัฐธรรมนูญผิดสัญญาอยู่ไม่นานผิดสัญญาไม่สืบทอดอำนาจผิดสัญญาว่าปฏิรูปประเทศไทยผิดสัญญาว่าจะปราบปรามคอร์รัปชันผิดสัญญาปัญหาก็คือว่าวันนี้เราจะให้โอกาสประเทศนี้กับคนที่ตระบัดสัตว์ครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะวีรชนพฤษภา35แค่สุจินดาตระบัดสัตว์ครั้งเดียวเขาก็ไม่ยินยอมแล้วครับพี่น้องที่หลาย
หลากหลายเรื่องราวเวทีแห่งนี้ซึ่งบอกกับพี่น้องว่าเราจะชุมนุมกันอีกหลายวันนะครับพร้อมหรือเปล่าเนี่ยระหว่างประยุทธ์กับเราใครจะอึดกว่ากันเอาเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลายนอกจากนี้ในช่วง7 ปีนี้เป็นเวลาที่ทุนผูกขาดได้ประโยชน์สูงสุดในขณะที่ประเทศไทยคนไทยเดือดร้อนมากที่สุดครับพี่น้องหลายผมจึงเรียนกับพี่น้องว่าเราไม่อาจที่จะทนต่อพลเอกประยุทธ์ได้เพราะฉะนั้นในแต่ละวันมีเว้นบ้างและก็จะจัดไปและก็เว้นบ้างและจะจัดไปดูสิครับว่าใครจะชิบหายก่อนกันเอาผมเรียนกับพี่น้องว่าเรื่องมาตรา112คนที่ต้องถูกประณามมากที่สุดคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์เป็นคนสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าจะไม่เอาโทษมาตรา112มีคนไปหลงเชื่อพลเอกประยุทธ์และพลเอกประยุทธ์มาเอาโทษคนหลงเชื่อพลเอกประยุทธ์ติดคุกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อสถาบันเดือดร้อนทั้งขึ้นทั้งล่องเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลายปัญหาเศรษฐกิจก็แก้ไขอะไรไม่ได้อยู่กันท่ามกลางความยากลำบากนี่เราทนพลเอกประยุทธ์มา7 ปีเลยสมัยพลเอกเปรมติลสูรานนท์อยู่8 ปีถูกข้อหาเดียวคือคนเบื่อแต่ประยุทธ์นี่7 ปีโคตรเบื่อโคตรเพราะเป็นคนที่คุ้มดีคุ้มร้ายวันไหนมันอารมณ์เสียนักข่าวนั่งไฟห้างมันยังไม่ยอมเลยบุคลิกภาพนี่นะครับไม่มีสภาพกายเป็นผู้นำอะไรแต่อยู่ได้คนไทยก็ทนได้แล้วก็ถามประยุทธ์แล้วก็ถามคนไทยว่าถ้าไม่ใช่ประยุทธ์แล้วจะเอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนแบบประยุทธ์ไงครับพี่น้องหลายเพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าเรามาคราวนี้ไม่ได้มากันแบบคิดเล่นๆเพราะฉะนั้นเมื่อพี่อดุลเขียวบริบูรณ์ชวนพวกผมมาและได้พูดต่อหน้าดวงวิญญาณวีรชนผมบอกว่านี่มันเป็นพลังเราเคยสู้กับสุจินดามาอย่างไรเราจะสู้กับประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่มีใครอดทนเท่ากับคนไทยอีกแล้วเดือดร้อนมากที่สุดเดี๋ยวโรงงานปิดเดี๋ยวคนเดือดร้อนคนที่อยู่ได้คือรัฐบาลไม่ได้มีความรู้สึกรู้สาอะไรเลยทั้งถ้าเป็นนายกคนอื่นป่านนี้ถูกขับไล่ไปนานแล้วพี่น้องที่หลายผมเรียนกับพี่น้องว่าดังนั้นเรามีความจำเป็นที่ต้องหลอมรวมหัวใจคนไทยทุกฝ่ายสามัคคีประชาชนเสื้อข้อความนี้เพื่อประเทศไทยและตอนที่ผมปราศัยเสร็จนะครับซึ่งอีกนานพรรคพวกเราก็จะมาช่วยแจกเสื้อตัวนี้ซึ่งมีไม่ครบคนแล้วครับแต่ว่าพี่น้องมากันทุกวันเดี๋ยวก็ครบกันไปจนได้ก็แล้วกัน
กล้าใส่เสื้อตัวนี้ไหมครับเดิมนี่นะครับทำสีน้ำเงินมาสีขาวสีแดงแปลความกันว่าเราใส่เสื้อสามัคคีประชาชนก็รู้เลยว่าเป็นคนที่ไม่ต้องการประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะฉะนั้นไปที่ไหนก็ต้องส่งเสียงว่าประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์หลายคนบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนเดือดร้อนมากที่สุดคนหนึ่งดันมีชื่อเล่นเหมือนกับมันเวลาพวกเด็กนับ1 2 3 4 5ผมจะหัวใจวายทุกทีไอ้โน้นไอเฮียตูนี่ตูโนเฮียเพราะอะไรครับพี่น้องที่หลายๆภารกิจมันจึงเป็นเรื่องว่าขอให้ตูนี้จัดการตูนั่นนี่เป็นภารกิจคนชื่ออื่นไล่มันไม่ไปก็เอาตูไล่ตูนะครับดูว่าใครจะชิบหายกันไปชื่อไหนก็ไล่มันไม่ไปผมดูดวงมาแล้วเพราะเอาคนชื่อเดียวกันเพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าความเสียหายต่างๆนั้นในแต่ละวันก็จะมีผู้ชำนาญการในแต่ละด้านเขาจะได้มาอธิบายความให้กับพี่น้องถามว่าแล้วจะมีใครมาเพิ่มอีกกันไหมเพราะแค่นี้ประยุทธ์มันคงจะยังไม่ออกวันนี้นี่ครับพี่น้องที่เราทั้งหลายผมบอกว่าคนจะมาอย่างมืดฟ้ามัวดินปรากฏตอนเที่ยงฝนตกอย่างมืดฟ้ามัวดินนักข่าวโทรมาถามผมว่าจะทำอย่างไรต่อผมบอกว่ารอสักพักหนึ่งฝนมาชะล้างความชั่วในบ้านเมืองให้สะอาดแล้วจะเริ่มต้นประเทศไทยกันไหมทั้งวันที่4 เดือน 4เวลา4 โมงเย็นได้เวลาประยุทธ์หมดบุญแล้วครับพี่น้องหลายความชั่วได้ชะล้างเริ่มต้นแล้วพี่น้องที่หลายพี่น้องจะยืนหยัดต่อสู้จนกว่าประยุทธ์ออกไปได้ไหมพี่น้องผมเรียนกับพี่น้องว่าก่อนที่จะมีการชุมนุมวันนี้บรรดารอบข้างพลเอกประยุทธ์เห่าหอนกันเกลียวสารพัดตั้งข้อกล่าวหาบางพวกก็ตั้งข้อกล่าวหานี่นะครับสวนทางกันผมให้เวลามาตอบกันเองแต่วันนี้ผมจะสื่อความไปยังพลเอกประยุทธ์ว่าเพื่อนผมเนี่ยที่ชื่อนายเสกสกลผมจะบอกความลับกับพลเอกประยุทธ์ไว้อย่างหนึ่งว่าไอ้เสกสกลเพื่อนผมคนนี้มันมีความสามารถว่าอยู่แก๊งไหนหัวหน้าแก๊งตายหมดตอนสมัยนายกทักษิณหลงไอ้แรมโบ้หลงไอ้เสกสกลเหมือนแบบนี้เชื่อเสกสกลทุกอย่างแล้วเป็นยังไงตอนนายกยิ่งรักษณ์ก็หลงเสกสกลแบบนี้เชื่อเสกสกลเหลือเกินชุมนุมอักษะโอ้โทรมาบอกให้เสกสกลดูแลรักษาความปลอดภัยหน่อยผมบอกว่าก่อนจะยุติการชุมนุม19 พฤษภาคม 53เนี่ยมันหายออกจากเวที5 วันอ้างว่าไปตามพวกรู้ตัวอีกทีหนูอยู่พนมเปญ
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนจะไปบางวันก็ใส่วิกเป็นผู้หญิงมาบางวันก็ใส่ชุดไอ้โม่งมาบางวันก็ใส่เสื้อเกราะมาเสียงอะไรเป้งมุดใต้โต๊ะละนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์ก่อนจะถึงประยุทธ์เว้นวรรคยังไปต้มย่าโมได้เลยพี่น้องแล้วสิ่งที่ย่าโมไม่เคยเจอก็คือว่าไปถอนคำสาบานได้ท่านที่ต้องไปตรวจสอบเนี่ยนะครับ การไปเอาปืนจากจังหวัดนครราชสีมาแล้วไม่คืนนะครับ จึงจะหยกราบคาบจนถึงปัจจุบันนี้พี่น้องทั้งหลายนี่ไงวันที่ผมรู้ว่าแรมโบ้อยู่กับพลเอกประยุทธ์เป็นวันที่ผมดีใจมากที่สุดเพราะผมรู้ว่าผมมีคนจะจัดการพลเอกประยุทธ์ได้แล้วเพราะมันเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมดและดูฝีมือมันวันนี้ความเป็นจริงเนี่ยนะครับไม่มีใครรู้ว่าเราชุมนุมมากเท่าไหร่แต่ฝีมือไอ้เสกสกลที่มันออกมาทุกวันจนกระทั่งคนเต็มสวนสันติพรทะลักเต็มข้างหน้ายาวเหยียดไปหมดพี่น้องที่รักทั้งหลายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใจแข็งผมรู้ว่าใครปราบประยุทธ์ไม่ได้ผมเองอาจจะยากแต่ไอ้เสกสกลนี่ของเขาแน่จริงๆนายกทักษิณแน่ไม่มีใครทำอะไรได้เสกสกลนี่เขาเป็นเลขานุการพิเศษสมัยยิ่งลักษณ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองติดตัวเป๊ะสมัยประยุทธ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีชิบหายทุกคนแล้วประยุทธ์เนี่ยครับอย่าคิดว่าสองคนนู้นมันยังกล้าแล้วตัวเองผมบอกว่าไม่ต้องคิดมากขนาดย่าโมมันยังกล้าต้มเลยพี่น้องหลายแต่ละวันบอกว่าอย่ามาเชื่อจตุพรคนนี้นี่ม็อบรับจ้างเป็นคนที่ไม่มีอุดมการณ์ผมก็บอกว่าเวลามึงร้องเพลงเนี่ยเว้นชื่อไว้ทำเยอะๆหน่อยแรมโบ้อีสานไม่ลืมพระคุณท่านแล้วตอนนี้เราอยู่กับใครวะอ๋อประยุทธ์คนเข้าใจว่าไม่ลืมพระคุณท่านคนที่ชื่อพักเอาไม่ใช่ประยุทธ์แล้วเสร็จแล้วไปทำยังไงพี่น้องที่หลายก็ไปตามไปเจ้าอานนท์แสนนั่นไอ้นี่ผีแห้งไม่ใช่มันผีเจอผีแรมโบ้คุณเสกสกลผมสมัยที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อสมัยที่มันยังเป็นสุพรอยู่ก็ต้มประยุทธ์อีกนั่นแหละไปยกเลิกหมู่บ้านคนเสื้อแดงซึ่งหมู่บ้านคนเสื้อแดงก็เคยต้มนายกทักษิณขึ้นแค่ป้ายอย่างเดียวหมู่บ้านคนเสื้อแดงแล้วแถลงไปภาคเหนือยกเลิกหมู่บ้านคนเสื้อแดงภาคเหนือไปอีสานภาคใต้ภาคกลางยกเลิกหมดวันหนึ่งก็ต้องการจะใช้หมู่บ้านคนเสื้อแดงเอากลับมาใหม่แล้ววันนี้ทำยังไงพี่น้องที่รักก็ไปขนนะครับไปจัดการเอาคนที่ยกเลิกหมู่บ้านคนเสื้อแดงแล้วทีมอานนท์แสนนั่นนี่ก็ต้มทักษิณสนิทเหมือนกันแต่ว่าเพื่อความแฟร์มันเลยต้องมาต้มประยุทธ์ต่อยก็ไปนั่งแถลงว่าเหนือก็ไม่มาอีสานก็ไม่มากลางก็ไม่มาใต้ก็ไม่มากรุงเทพก็ไม่มา
นี่ครับไม่มีใครมาสักคนเลยพี่น้องลองดูท่าทหารเสือของประยุทธ์แต่ละคนดิเสกสกลอย่างเนี้ยอานนท์แสนนาฏอย่างเนี้ยและไอ้ศิระเจนจาคะอย่างเนี้ยมันบอกว่าผมต้องตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาผมบอกไอ้ศิระกูยังเห็นเงาหัวกูอยู่แต่กูไม่เห็นหัวมึงนะเนี่ยใช้ไปเถอะครับนี่ถือว่าเป็นคนที่มีคุณูปการกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลานะครับช่วงสัปดาห์2 สัปดาห์พวกนี้ก็ใส่ร้ายบอกว่านี่นะครับมาสู้ให้ทักษิณให้ธนาธรเป็นนายก2 คนนั้นเขาถูกตัดสิทธิ์ทั้งคู่พยายามอธิบายความว่าอย่ามาหลงเชื่อมันรู้ดีผมเรียนกับพี่น้องว่าเราต่อสู้ด้วยความเจ็บปวดผมไม่เคยรอดสักคดีผมไม่มีคดีขาดอายุความเหมือนกับมันมีการพยายามเต้าข่าวว่าผมทรยศถ้าผมทรยศผมรอดทุกคดีแต่นายจตุพรถูกดำเนินคดีทุกคดีติดคุกเข้าคุกมา4 ครั้งผมไม่มีวันที่ทรยศกับการต่อสู้ของประชาชนเลยแต่ผมรู้ว่าผมต้องจัดการประยุทธ์เวลาไหนผมรอจนกระทั่งวันที่4 เดือน 4 โมงเย็นประยุทธ์ชะตาขาดพี่น้องหลายผมเรียนกับพี่น้องว่าผมมีความขมขื่นตลอดระยะเวลานี่นะครับตั้งแต่อายุ20 กว่าปีก็สู้เรื่องเผด็จการเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการสืบทอดอำนาจตอนนี้เนี่ยครับอายุจะ56อยู่แล้วผมบอกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อีกกี่วันแต่ทุกวันที่เหลืออยู่นั้นเราไม่ควรจะมีนายกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกของแผ่นดินนี้ญาติวีรชนพฤษภาบวกอายุนี่นะครับ29 ปีไปรุ่นพวกเราล้วนแต่ชราภาพใกล้นะครับเป็นไม้ใกล้ฝั่งผมบอกว่าบรรดาน้องๆก็เพิ่งออกจากฝั่งพอดีกันเลยเพราะฉะนั้นผมเองมองเห็นว่าคนที่เป็นปัญหาชาติอย่างแท้จริงได้ประโยชน์สูงสุดในการต่อสู้นี้ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาจัดการประยุทธ์ให้พ้นเสียก่อนครับพี่น้องทั้งหลายวางเรื่องของตัวเองแล้วสู้ขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งแผ่นดินถ้าพวกเราไม่ต่อสู้ติดนู่นติดนี่ประยุทธ์จะอยู่ต่อไปอีก6 ปีอยู่มาแล้ว7อีก6เป็น13ถ้าจะต่ออีก4พี่น้องที่หลายๆก็เป็น17 ปียาวนานที่สุดทั้งที่เป็นนายกที่ไม่มีอะไรมากที่สุดหาคุณสมบัติหาผลงานไม่เจอผมเรียนกับพี่น้องว่าผมจึงบอกว่าพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายจะชอบผมหรือไม่ชอบผมไม่ใช่สำคัญจะเกลียดผมหรือจะรักผมไม่ใช่สำคัญแต่ว่าถ้าทนประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ไม่ต้องการให้ประยุทธ์อยู่ในอำนาจต่อไปเราต้องจับมือกันสามัคคีกันเป็นเวทีที่คนไทยทั้งแผ่นดินลุกขึ้นมาประกาศว่าเราต้องการขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอะไร
แต่ถ้าเราแตกแยกปั่นกันในโซเชียลมีเดียคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดมันก็คือประยุทธ์อีกนั่นแหละอ้างว่าเกลียดผมอ้างว่าผมย้ายขั้วสลับข้างนี่วันนี้อยู่กับประยุทธ์หรือเปล่าผมบอกว่านี่แต่ผมรบมาตลอดชีวิตผมรู้ว่าควรจะรบกับประยุทธ์ตอนไหนเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่มันยึดอำนาจเนี่ยผมนี่ถูกถอนประกันตัวนะวิพากษ์วิจารณ์ประยุทธ์นี่แหละไปขังไว้3 เดือนไปติดเชื้อในกระแสเลือดเกือบตายศาลให้ประกันเนี่ยนะครับเพราะไม่คงไม่ต้องการให้ตายในเรือนจำหลังจากนั้นถูกขังอีก1 ปีกับ15 วันเข้าคุกออกคุกมาแล้ว4 ครั้งพี่น้องที่เราทั้งหลายสิ่งที่ผมกลัวใจตัวเองก็คืออะไรครับคือการปล่อยให้ประยุทธ์จันทร์โอชาปกครองแผ่นดินนี้ต่อไปวันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวหาความเดือดร้อนอีกผมบอกว่าไม่เป็นไรคดีต่างๆที่เหลืออยู่ติดคุกชั่วชีวิตนี้ก็ไม่พออยู่แล้วเพิ่มประยุทธ์ไปอีกนะครับก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นตัดสินใจโดยไม่ต้องลังเลไล่ประยุทธ์ออกไปสถานเดียวเป็นอะไรหาหัวใจพี่น้องทุกฝ่ายพร้อมวางเรื่องของตัวเองเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจสำแดงพลังอย่างเต็มที่ว่าเรื่องของเราความเจ็บปวดยังมีอยู่แต่วางเอาไว้จับมือกันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวไล่ประยุทธ์ออกไปพี่น้องที่เราทั้งหลายถ้าเขาเป็นคนดีมีศักยภาพรักษาสัจจะไอ้คุณเสกสกลบอกว่าผมนี่ตบัดสัตว์ผมก็บอกว่าคุณในสัตว์ตบัดผมต้องการให้คนดีที่เป็นคนดีอย่างแท้จริงไม่ใช่คนดีที่สถาปนาตัวเองว่าเป็นคนดีแต่เป็นคนดีโดยความเชื่อของประชาชนว่าเป็นคนดีมาเป็นนายกรัฐมนตรีของแผ่นดินนี้ไม่ใช่คนที่ไม่มีความรับผิดชอบตบัดสัตว์ดังเช่นปัจจุบันนี้ครับพี่น้องหลายผมรู้เลยว่าลำพังพวกเราเนี่ยนะครับสู้ยากแต่ถ้าเราสามัคคีกันต่อให้10 ประยุทธ์ก็ไม่มีทางชนะคนไทยครับพี่น้องหลายแต่ถ้าเราเนี่ยนะครับคิดเรื่องตัวเองเป็นใหญ่ประยุทธ์ก็ปกครองแผ่นดินนี้ต่อไปดังนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นผมนี่คิดแล้วคิดอีกเพราะผมรู้ว่าศึกนี้เนี่ยมันใหญ่แต่ผมรู้ว่าเป็นงานที่ยากลำบากแต่ถ้าเราไม่ทำในวันนี้ภารกิจอันนี้จะตกถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานเราอย่างไม่มีวันจะเสร็จสิ้นขอให้เป็นภารกิจของคนที่ใกล้ฝั่งอย่างพวกเราจัดการกับเผด็จการตัวสุดท้ายนี้เสียครับพี่น้องหลายอย่าให้เผด็จการมันมีที่ยืนอย่าให้คนตบัดสัตว์มีแผ่นดินอยู่มีอำนาจอยู่ในแผ่นดินนี้เลยครับพี่น้องหลายเพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าในตลอดระยะเวลาถัดจากนี้ไปนั้นผมเข้าใจว่าในแต่ละภาคฝ่ายได้ไปประชุมกันหารือกันต่างฝ่ายต่างก็รู้ว่าปัญหาของชาติมันอยู่ตรงไหนผมอยากให้พี่น้องที่นี่เราได้ประกาศพร้อมๆกันว่าเราพร้อมต้อนรับทุกฝ่าย
เราจะหลอมรวมหัวใจความเป็นคนไทยที่ไม่เอาเผด็จการเราปรบมือดังๆยาวๆนานๆต้อนรับทุกฝ่ายมาร่วมจัดการประยุทธ์จันทร์โอชาปรบมือดังๆมีเท่าไหร่ว่าเรารับทุกฝ่ายเราร่วมมือกันทุกฝ่ายสิทธิประยุทธ์จันทร์โอชาก็สู้ประชาชนไม่ได้แต่ถ้าเราแยกสู้กันประยุทธ์อยู่ต่อไปแต่ถ้าเราสามัคคีกันประยุทธ์ออกไปได้เวลาแล้วจะมีพี่น้องเปล่งเสียงดังๆครับประยุทธ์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 พร้อมใจคำมั่นสัญญาซึ่งกันและกันไหมครับว่าเราจะร่วมยืนหยัดต่อสู้ทุกเรื่องเป็นเรื่องเล็กหมดเรื่องใหญ่มีเรื่องเดียวประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์พี่น้องที่รักทั้งหลายถ้าเราเตรียมหัวใจกันไว้อย่างนี้ผมเชื่อว่านี่เป็นความหวังหลายคนลังเลหลายคนคิดแล้วคิดอีกเพราะเขารู้ว่าปัญญาแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ที่นี่และพี่น้องดูการสื่อสารทุกระบบนั้นจะคิดเหมือนกับพวกเราที่นี่ว่าการไล่ประยุทธ์ไม่ใช่ยากถ้าเราเอาจริงไม่ประยุทธ์ก็เรามันก็ไปสักข้างหนึ่งกับพี่น้องหลายแต่ถ้าเราสู้ไม่จริงประยุทธ์ก็อยู่ต่อไปแต่ถ้าเรายืนหยัดแล้วว่าต่อให้ตายเราก็ดวงวิญญาณเราก็ต้องอยู่เช่นอนุสาวรีย์วีรชนเหมือนดวงวิญญาณพฤษภา35และทุกเหตุการณ์ถ้าเราเอาชีวิตเป็นเดิมพันประยุทธ์ก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวสำคัญแผ่นดินนี้เราให้โอกาสคนอย่างประยุทธ์จันทร์โอชามาถึง7 ปีได้ยังไงทั้งที่จริงเขาไม่มีสิทธิ์เป็นนายกของประเทศไทยแม้แต่เพียงวันเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่ามารอบนี้อาจจะได้หลายอีกคดีไม่เป็นไรเพราะว่าคดีมันเป็นเรื่องเล็กแต่ประเทศไทยความหายนะของแผ่นดินนี้มันใหญ่กว่าคำว่าคุกคำว่าตารางนะพี่น้องหลายเราจะใช้สวนสันติพรอนุสาวรีย์วีรชนพฤษภาเป็นฐานปฏิบัติการหลักเพราะวันนี้บรรจบสิ่งเดียวกันพฤษภา35เผด็จการรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจปีนี้เผด็จการสืบทอดอำนาจรัฐธรรมนูญปี35จัดการเผด็จการอย่างไรปี64จัดการเผด็จการอย่างนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าในวันพรุ่งนี้เราจะนัดชุมนุมกันใหม่เราชุมนุมในเวลา4 โมงเลิกก็จะ3 ทุ่มหรือประมาณนี้จะไล่มันทุกวันที่ไม่ตรงกับพรรคพวกเขาจัดงานวันที่6พี่น้องที่ต่อสู้เรื่องรัฐธรรมนูญเขาจัดงานเราหลีกให้เราจัดวันที่4วันนี้พรุ่งนี้วันที่5เว้นวันที่6วันที่7เรามาใหม่แล้วถามว่าอะไรประยุทธ์เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้แล้วมันจะไปผมบอกว่าถ้าคนมันจะล้นเรื่อยจนกระทั่งถึงทำเนียบรัฐบาลพูดที่นี่ก็ไล่มันไปได้เหมือนกันพี่น้องหลาย
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน มาซึมซับบรรยากาศยืนอยู่วันนี้มันมีพลังเพราะได้พลังจากดวงวิญญาณของวีรชน มันมีพลังที่จะจัดการกับเผด็จการอย่างประยุทธ์จันทร์โอชากับพี่น้องหลายเพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าในทุกมิติไม่ว่าทุนผูกขาดพลังงานการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องรัฐธรรมนูญผู้ชำนาญการแต่ละด้านจะมาพูดกันทุกวันจะมาฉายภาพว่าคุณไม่มีสิทธิ์จะอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไปเลยให้คนไทยเข้าใจพร้อมๆกันแล้ววันที่เราเห็นว่ามันพร้อมแล้ววันนั้นเราค่อยมาตัดสินใจกันเขาคิดว่าเราคงจะนัดกันไม่ได้บางคนบอกว่าวันนี้เดี๋ยวคนมานั่งตกยุงผมคนมาฟังสัก4-5 คนแต่ผมบอกกับพี่น้องว่าวันนี้ผมมีความหวังนะครับผมเห็นโอกาสแล้วผมเองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วว่าถ้าประชาชนสามัคคีกันเราไม่มีวันจะแพ้เราต้องร่วมกันกำหนดชะตากรรมประเทศนี้ด้วยชีวิตร่างกายอุดมการณ์ของเราครับพี่น้องหลายพี่น้องลุกขึ้นยืนนะครับว่าเราจะประกาศร่วมสัญญาใจสู้ด้วยกันพร้อมไหมครับพี่น้องพร้อมจะเดินไปข้างหน้าสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะสู้จนกว่าแผ่นดินนี้ไม่มีประยุทธ์จันทร์โอชาพี่น้องพร้อมไหมครับพี่น้องถ้าพี่น้องพร้อมพวกผมก็พร้อมและเชิญทุกคนที่พร้อมเข้ามาร่วมต่อสู้กันไม่ต้องคิดมากเพราะเราประชาชนไม่มีประโยชน์ส่วนตนมีแต่หัวใจมอบให้กับแผ่นดินนี้ขอเรียนกับพี่น้องว่าเรามีเสื้อที่จะแจกพี่น้องไม่ได้รับวันนี้วันอื่นๆเราก็จะได้รับมีทั้งสีน้ำเงินสีขาวสีแดงเอาใจกันเอาอย่าแย่งกันนะครับอย่าแย่งกันเอาช่วยกันไม่โยนเอาช่วยกันคนละ1 ตัวครับคนละ1 ตัวเอาหมูเชิญเอาช่วยกันนะเอาส่งเสียงกันหน่อยประยุทธ์พรุ่งนี้4 โมงเย็นเราพบกันนะพี่น้องทั้งหลายเอาพี่จอมพลพูดส่งพี่น้องหน่อยเชิญพรุ่งนี้4 โมงเย็นนะครับพี่น้องทั้งหลายประธานใหญ่ให้คำมั่นสัญญาประยุทธ์ต้องออกไปประยุทธ์คืออุปสรรคประเทศไทยประยุทธ์ไม่ออกรัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้ถ้ามันจำเป็นต้องตายผมจะตายเป็นศพแรก ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ